วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันนี้เรามาทำสูตรดีๆกันอีกแล้วซึ่งในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาทำสูตรแชมพูว่านหางจระเข้นะคะที่เหมาะสมนะคะสำหรับคนที่มีผมมันนะคะและเป็นรังแคง่ายนะคะซึ่งเราจะมีวิธีการทำไม่ยากนะคะและอุปกรณ์หาง่ายมากๆค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะนุกก็จะเอาว่านหางจระเข้อันนี้คือแกะเต็มที่นะคะนุกก็จะตัดประมาณ 2-3 ว่าอันนะคะเพื่อที่จะไปทำยาสระผมกันนะคะซึ่งทำไม่ยากเลยนะคะนุกพาไปตัดว่านหางจระเข้ซึ่งเป็นของที่บ้านของนุกเองเลยนะคะแล้วก็น้ำมันมะกรูดอันนี้นุกคั้นไว้เดี๋ยวคลิปนุกจะขึ้นให้ด้านบนนะคะวิธีคั้นน้ำมันมะกรูดตัวนี้กันนะคะและทีนี้นะคะก็ N70 ปกติเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะแล้วก็ผงข้นนะคะรอบนี้นุกจะไม่ใช้ผงฟองนะเนื่องจากผงฟองนุกหมดซึ่งผงฟองเนี่ยมันจะช่วยแค่ทำให้ฟองมันเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะคะจากเดิมซึ่งตัว N70 เนี่ยก็ทำให้ผมฟองเยอะขึ้นอยู่แล้วนะคะเรามาดูวิธีทำและวิธีเตรียมว่านหางจระเข้สดกันก่อนค่ะซึ่งสูตรนี้นุกทำแค่3 ลิตรเท่านั้นนะคะเพราะว่าจะใช้ได้อยู่ประมาณ6 เดือนอันนี้รวมนุกแจกเพื่อนๆฝูงๆไปแล้วนะคะแล้วก็มีอีกตัวคือไอ้เจ้าสีนะคะเพื่อนหนึ่งซึ่งหลายๆคนบอกว่าอ้าวแล้วมันไม่ติดผมเหรอไม่ติดนะคะเดี๋ยวนุกจะใช้ให้ดูนะคะหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะซึ่งทีนี้นุกก็จะมาเตรียมในส่วนของว่านหางจระเข้ก่อนนะคะเราจะใช้วิธีปั่นนะคะปั่นกับเครื่องนะคะส่วนเจ้ามะกรูดนะคะเราต้องเข้าไมโครเวฟก่อนเพื่อให้น้ำมันมะกรูดทำงานได้เต็มที่นะคะเพราะว่าน้ำมันมะกรูดเนี่ยจะช่วยได้หลายๆเรื่องมากนะคะเรื่องเส้นผมนะคะถ้าเกิดน้ำมันมะกรูดเปล่าๆไม่ผ่านการความร้อนหรือไม่ผ่านการต้มอันนี้ต้มมาแล้วแต่ว่าต้องการให้กลิ่นมันออกเยอะกว่าเดิมนะคะซึ่งก็เอาไปใส่ไมโครเวฟให้เขาเย็นให้เขาร้อนเพื่อให้น้ำมันเร่งให้น้ำมันออกมานะคะซึ่งถ้าเกิดเราใช้น้ำมันมะกรูดเปล่าๆโดยไม่มีการเร่งน้ำมันก็จะประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะคะนุกจะใช้น้ำมันมะกรูดตัวนี้อยู่ที่100 กรัมนะคะใส่กับน้ำเปล่านะคะเดี๋ยวนุกจะเข้าไมโครเวฟนะคะส่วนว่านหางจระเข้นุกจะปั่นนะคะว่านหางจระเข้ที่เราเตรียมไว้นะคะปั่นกับน้ำต้มสุกค่ะโดยประมาณนุกจะขอใช้ที่ประมาณ10 ลิตรก่อนนะคะน้ำต้มสุกที่10 ลิตรแล้วก็ว่านหางจระเข้อยู่ที่100 กรัมนะคะเพื่อสกัดออกมานะคะเอาละค่ะถ้าทำไข่นะคะก็คืออันนี้ก็เป็นน้ำมะกรูดนะคะผสมกับน้ำว่านหางจระเข้เมื่อกี้ที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะพักทิ้งไว้นะคะแล้วเราก็มาตวงนะคะเพื่อที่จะทำขอล้างมะกรูดลูกจะเข้มข้นมากที่ลูกคั้นไว้อะค่ะ5 แก้วโดยประมาณก็จะตวงนะคะแบบใจเย็นๆมากเลยนะคะไว้ละลาย N70 นะคะต้องใช้น้ำอุ่นนะคะไม่งั้น N70 จะละลายช้ามากเดี๋ยวน้ำสมุนไพรเราจะใส่หลังสุดนะหลังจากคน N70 เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียม N70 อยู่ที่200 กรัมนะคะซึ่งเราอาจจะมีตาช่างนะคะก็ตวงกับตาช่างเสียนะคะแต่ถ้าใครไม่มีตาช่างก็ใช้อย่างอื่นตวงได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราขึ้นฝาไปได้นี่มันเยอะว่ะคนให้สีผสมอาหารละลายนะคะมันเป็นสีเชื้อน้ำนะพวกนี้นะคะเสร็จนะคะทีนี้เราก็ทยอยใส่ N70 ลงไปค่ะ
แล้วคนนะคะให้ไปทางเดียวกันเลยนะคะทยอยใส่นะอย่าใส่หมดนะคะN70หลังจากเราคน N70 นะคะจนละลายหมดแล้วนะคะให้เรานำนะคะส่วนที่เราปั่นไว้นะคะทิ้งไว้นะคะกรองนิดนึงนะคะอย่าให้พวกกรองน้ำนิดนึงนะคะนะคะกรองนะคะกลิ่นมะกรูดก็จะขึ้นมาเลยนะคะเพราะในมะกรูดเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันหอมระเหยในตัวอยู่แล้วนะคะเรากรองนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาเรียกอะไรนะมันนอนก้นบางคนก็บอกว่ามันนอนก้นนะพี่นุ๊กอะไรเงี้ยก็ควรที่จะกรองนิดนึงนะคะทีนี้นะคะพอเราคนให้มันเข้ากันแล้วนะคะถ้าเกิดเราไม่มีลาโนลีนเราไม่ต้องใส่ในขั้นตอนนี้นะคะทีนี้มาขั้นตอนสำคัญค่ะให้เราใส่ผงข้นเนื่องจากน้ำมันมะกรูดเนี่ยมันมีกลิ่นหอมมะกรูดอ่อนๆอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่กลิ่นอีกนะคะถ้าเราทำใช้แต่ถ้าเราทำขายอาจจะต้องเพิ่มกลิ่นมะกรูดนิดนึงนะคะรวมถึงให้ใส่สารกันบูดด้วยนะคะถ้าทำขายวงเล็บแต่ถ้าทำใช้ไม่จำเป็นค่ะเราก็จะใส่ผงข้นคนไปเรื่อยๆนะคะจนยางกับผมเราเรียกอะไรนะมันข้นขึ้นมันเหนียวนะคะมันเท็กเจอร์ขึ้นนะคะค่ะมันก็จะหนักขึ้นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแพ็คนะคะแพ็คใส่ขวดกันนะคะแล้วก็นำไปใช้ตามปกติอันนี้นุ๊กไม่เน้นแบบข้นมากนะคะถ้าคนข้นมากเขาก็จะใส่ผงข้นเยอะขึ้นนะคะเดี๋ยวนุ๊กก็จะเอาไปใส่ขวดแล้วนะคะรอให้ฟองมันยุบลงนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวใส่ขวดกันค่ะก็จะได้หลายขวดเยอะมากเลยนะคะก็คือเราก็เขียนวันไว้ว่าอันนี้คืออะไรน้ำยาสระผมอย่างเงี้ยนะคะก็เขียนวันไว้นะคะค่ะทีนี้วิธีใช้นะคะหลายคนกลัวนะว่ามันจะเป็นสีนี่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะก็อุดมไปด้วยทั้งว่านหางจระเข้และน้ำมันมะกรูดนะคะเราก็เนี่ยค่ะสีก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะอันนี้นึกว่ามาล้างมือให้เฉยๆนะให้ดูเฉยๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จากลาไปด้วยนะคะยาสระผมนะคะสูตรว่านหางจระเข้นะคะผสมมะกรูดนะคะทำง่ายๆที่ได้ที่บ้านประหยัดเงินนะคะซึ่งเราสามารถทำขายได้ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยนะคะและอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อสูตรดีๆค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสาวๆสวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆ